วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะและคนทานคีโตทุกคนกับเมนูนะคะปลานิลทอดกระเทียมพริกไทยค่ะแบบคีโตนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำมันที่ดีเข้าร่างกายนั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวเราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้าเราก็จะมาทำปลานิลกันเลยนะคะซึ่งปลานิลเนี่ยเราจะขอดเกล็ดกันแล้วนะคะค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาบั้งปลากันเนาะซึ่งเรานะคะจะต้องควักไส้นะคะดึงเหงือกออกให้หมดบ้างนะคะทีนี้นะคะเราก็จะพักนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมที่อย่างอื่นกระเทียมนะคะพริกไทยตามชอบเลยนะคะดอกเกลือค่ะตำให้เข้ากันนะคะให้เข้ากันนะคะให้ละเอียดเลยนะคะนี่นะคะพอหยาบอย่างนี้นะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหมักปลากันนะคะเราจะใส่ซอสปรุงรสนะคะน้ำปลาคีโตค่ะสารแทนความหวานคีโตนะคะและนะคะที่เราตำไว้ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวพอเราหมักเสร็จนะคะเราค่อยเอาออกนะคะเพื่อไม่เกาะตัวปลานะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะปลามันจะพอดีเลยตรงนี้นะคะเอาปลาลงกวาดให้ทั่วๆนะคะใส่ลงไปนะคะหมักทิ้งไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วค่อยนำไปทอดนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะเราจะได้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะดึงนะคะในส่วนของนี่นะคะทั้งหมดเลยกระเทียมออกทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาสับกระเทียมกันนะคะเพื่อที่จะไปเจียวแล้วก็เพราะเราต้องเตรียมกระเทียมไว้ก่อนไว้นะคะทีนี้นะคะเราก็มาโขลกกระเทียมไว้นะคะเพื่อเจียวก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าปลานะกระเทียมให้เหลืองนะคะแล้วตักขึ้นนะเพื่อเอาไปราดนะคะลองมันเหลืองก่อนนะเจียวจนเหลืองเลยนะคะค่ะพอไปได้ลักษณะนี้นะคะเราก็ตักขึ้นเลยนะคะตักพักไว้นะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ทั้งหมดนะคะจะเย็นๆนะคะในการทำค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆหย่อนปลาลงไปนะคะจะต้องใส่น้ำมันนะคะให้ท่วมปลานะคะมันจะได้ไม่เป็นน้ำมันนะคะให้ไปการทอดนะคะทีนี้นะคะเราก็เอากระเทียมนะคะใส่เลยค่ะแค่นี้เราก็จะได้เมนูคีโตนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักง่ายๆนะคะซึ่งเน้นย้ำนะคะว่าน้ำมันที่ใช้ควรเป็นน้ำมันนะคะมะพร้าวนะคะเพราะเอาไขมันดีเข้าร่างกายนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ